ห่างสวัสดีครับวันนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับมาตกชิงเหลวกับหน้าดินนะครับมากับนายเยอะครับนายเยอะกับหน้ากล้องนะครับวันนี้ ซึ่งวันที่แล้วเราก็มาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วได้ตั๋วกลับบ้านไปอยู่นะครับเราจะมาลองรุ่นดูอีกทีครับวันนี้ผ่านมา1 อาทิตย์แล้วจะเป็นยังไงไปติดตามกันก็มาหดน้องเลยนะครับมาลุ้นกันครับมือนี้ว่าสิได้โตใหญ่กว่าบรรยากาศแบบสุดยอดครับโดนครับโดนแล้วครับเรียบร้อยครับผมเป็นตะเพียนครับยอดครับโดนเยอะอีกแล้วครับเยอะบองตรงไอ้ดูมาดูครับจะได้ทางนี้ดุกครับดุกสวยงามไซส์เล็กครับเล็กกว่าเล็กครับ เล็กสำคัญเลยโอ้โหมันจะเป็นปลานิ่ม ยอดครับนายเยอะครับนายเยอะครับผมแต้มใหญ่ครับตัวแรกครับปลานินไซโลครับย่องง่างครับผมเงย นันซาดิดครับงัดไอ้บูลอย ขั้นไปอีกครับ ไอ้ท้องตัวเลยมันปากกากระติดไหม ให้ปลากันหรอ กูลองปอนลงไปเลยเด้ลองปอนลงไปเลยนี่ทิมตุ่มน้อยมันใส่เลย แล้วมันลายกินปลา กินจังเลยนี่ งามจังวะ จับดีๆเลยน้องเขียวไปเลย สงสารแต่แม่ปลาบูโดนครับโดนพร้อมกัน2 คนเลยครับอันนี้เป็นปลาขาวอีไทยนะครับปลาขาวอีไทยครับทางนี้โดนอะไรครับขอดูหน่อยครับขาวอีไทยเหมือนกันครับแหมขาวอีไทยโดนพร้อมกัน2 ตัวเลยครับโดนอีกแล้วครับได้หรือเปล่าอ๋อ ครับผมโอ้ยดูหน้าเขาหน่อยนี่ยกสูง นี่ครับดูหน้าครับ เดี๋ยวโดนปลานินครับไซส์ใหญ่ครับครับมาดูดิปลาที่มาดูปลาที่ได้กันครับปลาได้มือนี้ครับนี่ครับก็เยอะอยู่ครับอันนี้ไซส์สวยๆปลาบูครับดูครับปลาบูใหญ่ซ้ำเลยครับ